คนสมัยนี้พยายามสร้างให้โลกเห็นมากกว่าสร้างตัวตนให้พระเจ้ามองรู้จักหามุมกล้องให้ดูดีแต่ไม่รู้จักหามุมชีวิตให้ถูกต้องใส่ชุดละหมาดแต่ปากยังโกหกใส่ฮิญาบแต่ใจยังอิจฉาอ่านดูอายาวแต่ไม่เคยอ่านพฤติกรรมของตัวเองว่ากำลังทำร้ายใครเขาใช้เวลาแสวงหาความรู้มากมายใช้แรงกายทำอิบาดะห์นับไม่ถ้วนแต่บางครั้งกลับลืมสิ่งที่ง่ายที่สุดและสำคัญที่สุดครับนั่นคือการมีมารยาทที่ดีงามเพราะศาสนาของเราไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดคือผู้ที่ละหมาดนานที่สุดหรือถือศีลอดหนักที่สุดแต่คือผู้ที่มีมารยาทดีที่สุดครับคำถามคือวันนี้เราได้ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นและรู้สึกถึงความเมตตาของอิสลามผ่านตัวเราแล้วหรือยังจำไว้นะครับการมีมารยาทที่ดีคือสะพานระหว่างหัวใจของเราและหัวใจของผู้อื่นและการมีนิสัยที่ดีจะสะท้อนความศรัทธาที่แท้จริงใครที่ละเลยสิ่งนี้ไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำจะดีแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้เขาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับอัลลอฮ์ได้ฝากกดไลค์กดติดตามและถ้าคุณนึกถึงใครตอนฟังคลิปนี้แชร์ไปให้เขาบางทีคลิปนี้อาจเป็นคำตอบจากอัลลอฮ์สำหรับเขาก็ได้และสำหรับคนที่อยากสนับสนุนสั่งเสื้อได้ที่บ้านรุ้งบายโซชา SP อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์